ตอนที่19รักแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงสุภาษิตคู่สร้างคู่สมแม่คะทำไมพ่อกับแม่ถึงรักกันเหรอคะอืมถ้าเล่าทั้งหมดคงนานแน่เลยแต่ถ้าสั้นๆก็เพราะว่าพ่อของลูกเป็นคนดีไงจ๊ะและเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม่ยิ้มบางๆก่อนจะลูบหัวลูกเบาๆแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวในวันวาน อืมย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนตอนที่แม่ยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายช่วงเวลานั้นมีทั้งเสียงหัวเราะความฝันและก็ความทรงจำที่ไม่มีวันลืมหนึ่งในนั้นก็คือวันที่แม่ได้รู้จักกับพ่อของลูกไงจ๊ะพ่อของลูกนะเรียนอยู่ห้องข้างๆแม่พ่อเขาเป็นคนเงียบๆแต่เขาใส่ใจคนรอบข้างเสมอ เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนสายฝนโปรยปลายลงมาหญิงสาวยืนมองหยดน้ำที่กระทบพื้นต่างมองหาที่หลบฝนก่อนจะก้าวไปยังระเบียงอาคารเรียนฝนตกหนักเลยนะเอาร่มของเราไปก่อนก็ได้อ้าวแล้วเธอล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวิ่งไปห้องเรียนเองก็ได้เสียงฝีเท้าชายหนุ่มก้าวจากไปหญิงสาวมองร่มในมือแล้วยิ้ม วันวาเลนไทน์หญิงสาวนั่งลงที่โต๊ะเรียนก่อนจะสังเกตเห็นกล่องดอกไม้แห้งสวยงามซ่อนอยู่ใต้โต๊ะพร้อมกับกระดาษโน้ตเล็กๆเธอหยิบมันขึ้นมาอ่านดอกไม้อาจจะเหี่ยวเฉาแต่ความรู้สึกดีๆจะมีอยู่เสมอหญิงสาวหัวใจเต้นแรงและยิ้มกว้างใครกันนะเขียนมาให้เรานี้น่ารักจังพ่อเหรอคะ ใช่จ้าพอเข้ามหาวิทยาลัยแม่กับพ่อไม่ได้เรียนที่เดียวกันแต่พ่อก็ยังส่งจดหมายมาให้แม่เสมอหญิงสาวเปิดซองจดหมายอย่างเบามือเสียงกระดาษแผ่วเบาดังขึ้นขณะที่เธอค่อยๆคลี่จดหมายออกมาแสงแดดอ่อนๆกระทบกับกระดาษที่เต็มไปด้วยลายมือที่คุ้นเคยเรียนเหนื่อยไหมพยายามเข้านะเราเชื่อว่าเธอทำได้เสมอ อืมน่ารักจังหญิงสาวไล่สายตาไปตามตัวอักษรพลางยิ้มบางๆความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจราวกับความเหนื่อยล้าที่มีมาตลอดวันถูกปลอบโยนด้วยถ้อยคำของเขาคนแบบนี้หายากจริงๆนะแต่แล้ววันหนึ่งจดหมายจากพ่อของลูกก็เริ่มหายไปอ่ะแม่นี่ตกใจมากแล้วแม่ก็ดันไปเห็นรูปของเขาในโซเชียลกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง แล้วแม่ทำยังไงต่อเหรอคะอืมไปฟังต่อเลยนะลูกเธอเห็นรูปแล้วใช่ไหมดูเขาสนิทกับผู้หญิงคนนั้นมากเลยนะหญิงสาวนิ่งไปใจวิววิวเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่อกเธอลังเลว่าจะถามดีไหมหรือควรปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปแต่ลึกๆแล้วเธออยากรู้ความจริงอืมเขาเปลี่ยนไปแล้วเหรอเขาเปลี่ยนไปจริงๆเหรอเขาไม่รักเราแล้วเหรอ คำถามนี้วนเวียนอยู่ในหัว เธอคิดไปต่างๆนานาและตัดสินใจไม่ส่งจดหมายไปหาเขาอีกจนกระทั่งวันหนึ่งเธอกลับไปที่บ้านและพบเขายืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมกับร่มคันเดิมที่เคยให้เธอยืมเมื่อวันฝนตกเราไม่ได้เปลี่ยนไปนะแค่ช่วงนี้เราเรียนหนักมากเราอธิบายได้นะแล้วรูปที่คนอื่นพูดถึงล่ะอืม ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่อยๆเปิดรูปให้เธอดู นี่เพื่อนในกลุ่มไหว้ครูเฉยๆ เขาขอให้เราถ่ายรูปให้ นี่ไงนี่ไงดูสิอ้าวงั้นเราก็คิดมากไปเองเหรอ อืมแค่ความเข้าใจผิดเล็กน้อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป หญิงสาวรับร่มมาน้ำตาคลอเบาๆก่อนจะพยักหน้าเธอหัวเราะให้กับตัวเองเบาๆที่คิดไปไกลเกินจริง
และในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงความมั่นคงที่เขามีให้เสมอแล้วแม่รู้ได้ไงอะคะว่าพ่อคือคนที่แม่ควรเลือกอืมเพราะพ่อเขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม้แต่ตอนที่แม่คิดว่าอาจจะต้องปล่อยมือพ่อก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอใส่ใจในทุกเรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้อะฮึมกำลังนินทาอะไรกันอยู่อ่ะสองแม่ลูกฮ่าไม่มีอะไรค่ะพ่อสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับคุณแม่ของลูกรักแม่นะเอ้ายังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ยแน่นอนสิก็เรามันคู่สร้างคู่สมนี่นะอืมพ่อกับแม่นี่นะแล้วแม่คิดว่าพ่อกับแม่เป็นคู่สร้างคู่สมกันไหมคะอืมแม่เองก็เคยสงสัยเหมือนลูกนะว่าทำไมบางคนถึงเป็นคู่สร้างคู่สมกันได้แต่วันนี้แม่เข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่แค่การรักกันแต่เป็นการใส่ใจเข้าใจกันและไม่เปลี่ยนไปแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามคำว่าคู่สร้างคู่สมคือการที่สองคนมาอยู่ข้างกันและช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไม่ใช่แค่การรักกันแต่คือการใส่ใจเข้าใจกันและคอยเคียงข้างกันในทุกๆสถานการณ์แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักที่แท้จริงคือการไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทิ้งกันแม้ในวันที่ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคเพราะเมื่อมีความรักที่มั่นคงเราก็จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไม่ย่อท้ออย่าลืมรักษาความรักและดูแลคนที่อยู่ข้างคุณตอนนี้ให้ดีนะคะ เป็นไงบ้างคะนิทานวันนี้กับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าคู่สร้างคู่สมอบอุ่นมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบนิทานนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอิ่มเอมของพวกเราได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบายไปค่ะสวัสดีค่ะ